สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้จะนำท่านมาทำไอตัวถาดที่ให้อาหารแมวนะครับผมเนี่ยเขาก้มนะครับนี่ครับผมอุปกรณ์ในการทำนะครับมีข้อต่อ4 ทางนี่เป็นครึ่งนิ้วนะครับข้อต่อ4 ทางแล้วก็ข้อต่อ3 ทาง 4 ตัวแล้วก็เป็นท่อตรงตัด3 เส้นนะครับผม